สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาถึงวันกุดเรือคำแล้วนะคะ FC นะคะมาถึงบ้านกุดเรือคำแล้วนะคะ ตอนนี้สี่แยกแล้วก็ให้พ่อลงไปซื้อไก่นะคะ นี่อยู่ข้างๆหิวข้าวแล้วค่ะคือกินข้าวแต่เช้าเนาะเลี้ยวไปอีกสักพักก็จำปาดงแล้วค่ะนะคะเรามาถึงมาจากตลาดเมืองทองอุดรนะคะ ก็ประมาณตี 4นะคะกับอีก20 นาทีนะคะเดินทางมาถึงจำปาดง6 โมงเช้ากับอีก6 โมง 12 นาทีนะคะ FC ถึงเร็วอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะนะคะเอาผลไม้ไว้ที่บ้านเช่าด้วยนะคะแล้วก็แบ่งไปที่นาลุงด้วยนะคะ เพราะว่าเอาไปนู่นก็ไม่มีที่เก็บนะคะ ก็รอให้คุณลุงทำไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเข้าที่เข้าทางเราก็จะเก็บไว้ที่นู่นเลยนะคะ ก็คิดว่าผลไม้ที่เอามานี้นะคะ ก็วันนี้พฤหัสนะคะศุกร์เสาร์ก็น่าจะถึงวันจันทร์นู่นแหละค่ะ FC นะคะ จะได้หลายวันอยู่นะคะ เพราะว่ามีสาลี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็จะมีแก้วมังกรสาลี่แอปเปิ้ลนะคะมีสับปะรดนะคะมีแตงโมนะคะมีส้มโอนะคะ FC แล้วก็น่าจะมีชมพู่สัก1 ลังนะคะ FC ก็เอามาลองดูเนาะแต่ไม่ได้เอาเยอะนะคะเอา1 ลังนะคะนี่เดี๋ยวเราค่อยดูนะคะถึงวันเช้าเดี๋ยวรอพ่อก่อนนะคะนี่โอ้แสดงว่ายังไม่สุกหรือเปล่านะคะด้านหลังก็จะเอาข้าวประมาณสัก20 บาทนะคะนี่มาเร็วมาเร็วเกินคาดนะคะ FC นะคะว่าเพราะว่าวันนี้มีรำด้วยนะคะถ้าคุณแม่ได้รับปากว่าจะทำอะไรแล้วเราตั้งใจนะคะเพราะว่าออกจากบ้านก็ประมาณตี 1กว่าๆนะคะไปถึงที่นู่นนะคะก็ประมาณตี 3นะคะ FC แต่เราค่อยๆไปค่ะไม่ได้เร็วนะคะเมื่อกี้นี่ก็แวะซื้อไข่นะคะที่ตลาดนัดนี่แหละค่ะกุดเรือคำนะคะก็มีของ FC นะคะไข่99 ฟองเนาะก็4 แผงนะคะ FC แล้วก็ปาดไปนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปซื้ออีกนะคะถ้ามีแบบว่าไข่มีน้ำแดงมีอะไรเดี๋ยวเราก็ซื้อใกล้ๆนี่แหละนะคะส่วนกล้วยนะคะมะพร้าวเราก็จะซื้อจากชาวบ้านแถวใกล้ๆนี่แหละนะคะ FC เพื่อนก็คงมาส่งให้นะคะเดี๋ยวเราก็คงแวะบ้านเช่าก่อนนะคะวันนี้คือสวยมากนะคะส้มเนาะก็จะเอาแบบยังมีเขียวๆด้วยนะคะแต่เป็นสายน้ำผึ้งนะคะอันนี้เบอร์ใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่าแล้วก็อยากจะให้องค์ปู่แล้วถ้าเราไหว้นะคะเราก็จะได้สวยๆนั่นแหละนะคะ FC ประมาณนี้นี่จะถึงบ้านเช่าของเราแล้วนะคะ FC ไปนิดนึงจำปาดงปุ๊บก็ใช่เลยนะคะนี่อันนี้ถึงแล้วนะคะจำปาดงก็จะมีป้ายด้านหน้านี่แหละง่ายๆเลยนะคะนี่โอ้แอดมินบอกว่าจะมาทันหรือเปล่านะคะไม่รู้แอดมินตื่นหรือยังแอดมินบอกว่าจะไปอุดรบ่เจ้าสิมาทันล่ำบ่ว่าสั่นนะคะไม่รู้นะคะนี่แต่ว่าคุณแม่ถึงแล้วนะคะแอดเปรี้ยวตื่นเด้อดูคลิปนี้นะถึงก่อนเลยนะคะถึงก่อนแอดเปรี้ยวเลยนี่นะคะมาถึงแล้วพ่อบอกว่ายังไม่เอาลงนะคะจะเอาไปทุ่งนาก่อนเดี๋ยวสายๆค่อยมาเก็บนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเช็คของนะคะนี่ FC โหอันนี้ก็เอามาใส่นะคะน่าจะได้อยู่สัก6 ชุดนะคะอันนี้เป็นขนุนเนาะนี่ก็ซื้อที่นู่นก็แย่งกันแม่ก็ได้แค่นี้แหละถุงเดียวนะคะอันนี้เป็นขนุนนะคะ FC เดี๋ยวจะเปิดดูส้มนะคะว้าวนะคะอันนี้เป็นส้มนะคะสารน้ำผึ้งเบอร์ 6เลยนะคะอันนี้เบอร์ใหญ่สุดเลยนะคะนี่แล้วก็จะมีนะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อดูเดี๋ยวจะให้ FC ดูด้วยนะคะอันนี้เต็มคันรถเลยนะคะ FC ที่ซื้อมานี้นะคะโอ้เยอะอยู่นะน่าจะ10,000ขึ้นละค่ะที่อยู่ในรถบนรถนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะวันนี้มีส้มมา2 ลังนะคะก็จะให้คุ้มนะคะให้ได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ FC อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะเดี๋ยวเขาถอดกันยังไงอันนี้ก็ดึงออกแบบนี้เลยนะคะ
โอ้คุณแม่ถอดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้พ่อมาเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ เรามีบ้านเช่าแบบนี้ก็ดีอีกแบบนะคะ เพราะว่าจะได้เก็บของเนาะจะได้เก็บของเวลาเราเอาผลไม้มาแล้วก็เอาไว้ที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าย้อยเอาออกไปที่ทุ่งนาของคุณลุงนะคะรอให้คุณลุงทำนะคะ ที่เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะเก็บที่นู่นนะคะ ไม่แน่ต่อไปอาจจะได้นอนที่ทุ่งนาลุงพลเลยก็ได้นะคะ FC ตอนนี้เราก็เช่าไปก่อนนะคะ รออะไรให้ลงตัวหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะให้ FC ดูหน่อยนะคะพ่อถอดได้ไหมแล้วก็มีสาลีนะคะอยู่ประมาณ3 ลังนะคะแต่แอปเปิลเราเอาแค่2นะคะแต่อยู่ได้นานนะคะนี่โอ้โหเปิดดูสิโอ้โหสดมากเลยค่ะ FC ทำไมสวยขนาดนี้อันนี้ไซส์ใหญ่มากนะคะมันก็จะมีหลายแบบมากนี่นะคะสวยมากเลยเนาะพ่อเก็บได้นานค่ะ FC แบบนี้นะคะไม่แน่นะคะต่อไปในอนาคตลุงพลอาจจะทำห้องเย็นไว้ก็ได้ที่ทุ่งนา เปิดขายร้านผลไม้ด้วย พ่อปาบอกว่าเดี๋ยวจะออกรถพ่วง เดี๋ยวเอามาขายส่งที่ทุ่งนาลุงพลมีที่แห่งเดียว รถพ่วงมอเตอร์ไซค์เด้อ จะบอกว่ายังไงนะพ่อต้องบอกว่าผลไม้สดลุงพลป้าแตนนะคะ ขายส่งที่นาลุงพลแห่งเดียวนะคะ ที่ไหนก็มารับที่นี่หมด มีแผนไว้ใน FC นี่พ่อมาแล้วนี่เจ้าของบ้าน อันนี้ติดเราเลยนะคะแจเลยมารอทุกเช้าทุกเย็น พ่อให้อาหารทุกเช้าทุกเย็นเจ้าแดงนะคะ คุณแม่เรียก จะเตี้ย เอ้าเหมือนหมาของไอ้นั่นเนาะหมาของคุณแดงแท้อ้าวเหมือนไอ้เตี้ยพี่แดงบ้านเราเลยเนาะที่อะไรนะเดี๋ยวเราเอาไปอีหยังก่อนเอาไปอ่างเขาก่อนเนาะเอาไปอ่างเขาจะตรงหน้าสะกอนเนาะเข้าไปก่อนพ่ออันนี้ยังไม่ได้ดูนะคะสาลี่น่ะสาลี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก90 ลูกนะคะเพราะว่ารังละ30เท่าไหร่นี่แหละนะคะแต่ว่าส้มโอ้ถูกใจมากเลยค่ะนะคะส้มถูกใจมากๆแล้วก็จะมีอะไรอีกมันมีอยู่นะคะด้านในนี่แตงโมก็เอามา5 ถุงนะคะไม่เอาเยอะเพราะว่าแถวนี้ของดี แต่ว่าอันนี้แหละค่ะ FC โหสวยแล้วก็สดนะคะแข็งปักเลยนะคะก็ไม่ได้เคยชิมหรอกค่ะ FC ตั้งแต่ที่เอาผลไม้มาคือยังไม่เคยกินนะคะเพราะว่าเราได้ไปสัมผัสแล้วยังไงค่ะ FC มันเหมือนอิ่มนะถึงแม้เราจะไหว้เสร็จคุณแม่ก็ยังไงล่ะ FC เหมือนเราทำกับข้าวนั่นแหละนะคะเราก็เลยอิ่มไปเลยนะคะเห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะประมาณนี้ถ้าไหว้เสร็จเราก็ลามาแล้วก็ใครอยากเอากลับบ้านถ้ามีจำปาลงไปลำก็ให้เพื่อนเอามากินนะคะประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็นี่แหละนะคะจะแต่งตัวนะคะเอาชุดนางรำเตรียมไปนะคะออกไปทุ่งนาลุงเนาะก็อาจจะไปรดน้ำหรือว่าอะไรนี่แหละไปเตรียมนะคะถาดผลไม้ต่างๆนะคะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ